สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักกันทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับผมเบสชาแนลและในวันนี้ครับก็มีน้องๆขอกันเข้ามาอยากจะให้ผมวาดรูปไททันทีวีแมนถือธงชาติไทยนั่นเองครับโอเคขอมาก็จัดให้เลยนะครับทุกคนซึ่งผมก็ไม่ได้วาดนานแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet นะโอเคและเพื่อนน้องๆคนเห็นพร้อมกันแล้วเราก็ไปรับชมกันได้เลยครับอย่าลืมวาดตามด้วยนะทุกคน ส
ครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับไททันทีวีแมนถือธงชาติไทยแบบเท่ๆเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะใช้เป็นสีไม้ที่เป็นสีดำนะทุกคนซึ่งมันก็ดูแบบมีมิติไปอีกแบบหนึ่งนะครับหรือว่าเพื่อนๆน้องๆจะใช้เป็นสีมาร์กเกอร์ระบายทั้งตัวเลยก็ได้นะโอเคครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับอยากจะได้ตัวละครตัวไหนก็ขอกันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนน้องๆทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อๆไปเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย